ทราบจำนวนครับว่าทางคณะเนี่ยมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับจะได้จัดแจงจำนวนคนเพราะว่าตอนนี้เรามีกัน2 ลำนะครับของตำรวจน้ำ1 ลำแล้วก็ของทางตม1 ลำทราบว่า30ใช่ไหมครับ30ถ้างั้นจะแบ่งขออนุญาตแบ่งเป็นลงในเรือตำรวจน้ำเนี่ย20 ท่านนะครับแล้วก็ลงในส่วนของเรือตมเนี่ย10 ท่านของตมได้นะเพราะว่าดูจากขนาดเรือนั้นเพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นได้แต่ว่าเวลาเราอยู่ในทะเลนานๆเนี่ยมันก็มีการที่เจอไปนะถ้าคนเยอะไปก็อาจจะพัดตกน้ำว่า